เงินใหญ่ๆนี่อ่อนๆแล้วจันอ่อนขนาดจ้ะพี่น้องเนาะแซ่บสวัสดีค่ะมาพอกันอีกแล้วกับอีสานแฟมิลี่กินแบบบ้านๆมื้อนี้สิพาพี่น้องมากินแนวแซ่บๆคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้านี่ก้อยกุ้งเต้นจ้ะเป็นจะแซ่บค่ะพี่น้องมึงที่เราเว้ยน้ำลายแตกจ้ะพี่น้องจ้าบางทียังดิ่นแกแนวอยู่เลยเนี่ยพี่น้องจ้าเห็ดมาบักร้ายเลยเป็นจะแซ่บแห้งจ้ะพี่น้องจ้าน้ำลายแตกแล้วก้อยกุ้งเต้นกุ้งสดกุ้งฝอยนอกจากพี่น้องจ้าผักแกมกับซีมีผักเม็กนอกจากมีหมากกระเรียนใหม่จ้ะพี่น้องจ้าต่อยมาเมียใหม่สดๆเลยผุนหน่วยบักใหญ่ยังอ่อนอยู่จ้ะพี่น้องจ้านี่ก็เป็นบักแข้งขมนอกจากก็มีบักเขือมีหมากกระถินอ่อนมีผักแพ้วจ้ะพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันเอามือลุยจ้ะพี่น้องจ้ากินกับข้าวเหนียวคือเก่าจ้ะมาเด้อกินข้าวน้ำกันบานนี้แนวแซ่บบ้านเฮาเนาะจ้ะอาหารแซ่บบ้านเฮาก้อยกุ้งก็ต้องกินกับข้าวเหนียวเนาะจ้ะมันค่อยจะเข้ากันมาแซ่บๆน้ำกันบานลุยเลยจ้ะหิวน้ำลายจะแตกแซ่บจ้ะพี่น้องแข็งคมคมดีฮะสุดยอดหั่นหนุกโดดลงไปพร้อมขาดไม่ได้แม่นพักแพ้วกินกับก้อยกุ้งเงินใหญ่ๆนี่อ่อนๆแล้วจันอ่อนขนาดจ้ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวห่อสมมานั่นจ้ะสมหมูสมหมู10 บาทที่เก่าอันแบบง่ายเลยจ้ะพี่น้องจ้ะคุ้มค่าคุ้มราคาผมหมูก็แซ่บตัวไซส์ๆเลยจ้ะตอนค้นนั้นเพิ่นก็ยังเต็มอยู่เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะตอนนี้เพิ่นสลบแล้วแซ่บภาษาไทยจะเอ่ยว่ามาแวงมาจากพี่น้องจ้า
จำน้ำไหลผมมันหวานจ่วยเลยหวานน้องก็ได้ร้ายทำไมก่อยใส่บักนาวจ้ะพี่น้องจ้ะบ่มีบักกอกใส่บักกอกน้ำก็สิแสบเนาะจ้ะหายากจ้ะแถวนี้แสบเนาะหวาน
อ่อนอ่อนข้าวเหนียวติดมืออีกคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้านั่นแหละค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ก็ได้อิ่มอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะก็เป็นเมนูก้อยกุ้งเต้นกุ้งสดกุ้งฝอยเนาะค่ะพี่น้องคะแซ่บแซ่บค่ะเป็นกุ้งสดๆตัวใสๆเลยเนาะจ้ะเนี่ยสลบหมดแล้วจ้ะพี่น้องบ่เต้นแล้วอิ่มแล้วก็ยังแซ่บอยู่จ้ะแกมกับหมักลิ้นใหม่เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะแซ่บเข้ากันคักนั่นแหละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปลงแล้วค่ะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เกียรติเข้ามาติดตามและรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องน้อยๆในคลิปต่อไปนะคะพี่น้องค่ะก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบพระคุณมากค่ะ